แดนควงแพตตี้ฮันนีมูลหวานที่ญี่ปุ่นจุงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแดนวรเวสและแพตตี้อังสุมาลินซึ่งทั้งคู่ดูเหมือนจะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมากเพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับได้เห็นอยู่เป็นประจำล่าสุดคู่เข้าใหม่ประมาณแดนแพตตี้ได้ควงคู่กันไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์โดยภรรยาได้เช็คอินที่ฮาโกดาเตฮอกไกโดพร้อมกับโพสต์ภาพคู่สุดมุ้งมิง้งและระบุคแคปชั่นเอาไว้สั้นๆว่าฮันนีมูล ทางด้านสามีก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่ทั้งคู่กำลังดูต้นคริสต์มาสโดยนักร้องหนุ่มได้พูดในคลิปว่าทริปฮันนีมูนของเราที่ฮากูดาเตะพร้อมเรียกแพตตี้ที่รักจ๋าถ่ายรูปใหญ่เลยก่อนจะปิดท้ายด้วยการขโมยหอมภรรยาไปหนึ่งฟอดใหญ่และติดแฮชแท็กแฮชแท็กแดนแพตตี้ฮันนีมูนงานนี้ทำมาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์แซวสนันเขาหอมกันแต่ฉันเขินโอ้ยอจฉาคา้าอยากเที่ยวญี่ปุ่นอย่าอยู่เลยฉัน เขินฉันเนี่ยเขินทำไมก่อนอ้ายเขินแมมแมแมเรียกได้ว่าทริปนี้ทั้งคู่หวานกันมากเอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปว่าทริปนี้ทั้งคู่จะมีแบบี้กลับมาให้แฟนๆได้เฮก,กันหรือเปล่า